สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากตอนที่แล้วค่ะซึ่งเราก็ยังอยู่ในตอนของการทำพอร์ตโฟลิโอนะคะโดยในตอนนี้เราก็จะทำให้ตัวพอร์ตโฟลิโอเนี่ยเคลื่อนไหวได้นะคะโดยใช้แอนิเมชันนะคะของ PowerPoint นะคะแล้วก็ใช้ในตัวของ Transition ด้วยค่ะโดยเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่หน้าแรกนะคะที่มีการตั้งค่านะคะเราก็จะคลิกเลือกตรงฟังก์ชันของ Animation เลยค่ะก็สามารถเลือกในส่วนของ Add Animation นะคะเพื่อที่จะใส่ Animation ต่างๆนะคะให้กับฟังก์ชันต่างๆนะคะโดยการคลิกที่ตัววัตถุนะคะแล้วก็ปรับตั้งค่าต่างๆค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกตรง Animation Pan นะคะเพื่อปรับตั้งค่าตัวฟังก์ชันนะคะโดยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีแถบสีเขียวนะคะเราก็สามารถปรับลำดับของตัว Animation ได้ค่ะว่าต้องการให้ตัวไหนเล่นก่อนเล่นหลังนะคะซึ่งเราก็จะมีการปรับ Animation ในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการปรับใส่ในส่วนของเสียงนะคะซึ่งในวิดีโอในตอนอื่นๆนะคะก็จะมีการอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดนะคะฉะนั้นในตอนนี้นะคะเราก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่ทุกคนก็อาจจะลองทำตามดูได้ค่ะสำหรับในสไลด์ที่2นะคะเราก็จะทำให้จริงๆเราก็จะมีฟังก์ชันในตัวของ transition ใช่ไหมคะแต่ว่าในกรณีที่เราต้องการให้ transition เนี่ยค่อนข้างที่จะมีสีสันนะคะโดยเราก็จะสร้างจากสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็มาวางต่อกันนะคะแล้วก็ใส่สีค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเลือกตัว animation นะคะที่เป็นฟังก์ชันของ motion part นะคะแล้วก็เลือก up to down นะคะก็คือจากบนลงล่างนะคะเพื่อใส่ animation ให้กับวัตถุทั้งหมดค่ะในส่วนสไลด์ที่3นะคะเราก็จะมาตั้งค่า animation กันค่ะก็เริ่มตั้งแต่ตัวการ์ตูนนะคะก็จะเป็นใส่เป็น Fly in Animation นะคะและหลังจากนั้นก็จะเป็นวัตถุตัวอื่นๆเช่นกันค่ะก็จะมีการปรับตั้งค่า Animation นะคะตามความเหมาะสมเลยค่ะในส่วนสไลด์นี้นะคะก็เราจะใส่ในส่วนของ Entrance Animation นะคะก็คือ Animation ตัวที่เข้ามานะคะแล้วก็จะมีตัว Exit Animation ด้วยนะคะที่เป็นสีแดงนะคะเพื่อให้ Animation เนี่ยมีการเล่นเข้านะคะแล้วก็มีจังหวะที่ตัว Animation เนี่ยหายออกไปนะคะซึ่งในสไลด์ตัวใหม่เนี่ยก็เช่นกันนะคะเราก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของ Animation ต่างๆค่ะเราก็สามารถปรับแต่งนะคะแล้วก็ใส่เสียงให้กับ Animation นะคะโดยการใส่เสียงก็เลือก Effect Option นะคะแล้วก็เลือก Sound นะคะก็สามารถใส่เสียงให้กับตัว Animation ได้เลยค่ะก็จะเห็นได้ว่าจะทำให้เสียงเนี่ยสัมพันธ์กับภาพนะคะที่แสดงนะคะในสไลด์ถัดไปนะคะก็เช่นกันค่ะเราก็จะมีการตั้งค่าตัว Animation นะคะปรับใส่เสียงต่างๆนะคะเพื่อให้เสียงเนี่ยเข้ากับจังหวะการเล่นนะคะของตัว Animation ค่ะจะมีจังหวะที่เป็น Animation เข้าแล้วก็ออกด้วยนะคะในสไลด์ถัดไปสำหรับสไลด์นี้ก็จะเป็นในส่วนของสกิลค่ะเราก็จะมีการตั้งค่าในส่วนเส้นนะคะที่ล้อมรอบสกิลนะคะก็ตั้งไปทีละเส้นนะคะจะทำให้ตอนที่แอนิเมชันเล่นเนี่ยมันก็จะวิ่งไล่กันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวโลโก้ของแต่ละโปรแกรมนะคะแล้วก็ใส่เสียงค่ะ
สำหรับสไลด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวโลโก้นะคะของโปรแกรมต่างๆนะคะซึ่งตอนที่เราได้สร้างเป็นวงล้อนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แอนิเมชันที่เป็นแอนิเมชันวิวนะคะซึ่งในสไลด์เนี้ยเราก็จะมีการตั้งค่าที่เหมือนกันนะคะทุกไอคอนหรือว่าทุกๆโลโก้ของโปรแกรมนะคะโดยที่จริงๆแล้วเราตั้งค่าแค่ตัวเดียวนะคะที่เหลือเราก็สามารถทำการ Copy ตัวแอนิเมชันได้นะคะหลังจากที่เราสร้างแอนิเมชันตัวแรกเสร็จแล้วนะคะในตัวของ Photoshop นะคะทั้งตัววัตถุที่เป็นโลโก้นะคะแล้วก็ตัวข้อความนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ Copy นะคะโดยการคลิกแอนิเมชันที่สร้างเสร็จแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปคลิกที่ Animation Painter ค่ะใกล้ๆกับตัว Add Animation นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปคลิกที่วัตถุที่เราต้องการจะ Copy นะคะแล้วก็ในตัวของ After Effects หรือว่า Premiere นะคะเราก็ทำเหมือนกันหมดเลยค่ะโดยที่ก็จะได้ตัว Animation นะคะโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าแบบนี้เหมือนกันทุกๆครั้งนะคะในสไลด์ต่อไปนะคะซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เหลือนะคะในตระกูล Microsoft นะคะก็จะทำเช่นเดียวกันเลยค่ะเราก็สามารถที่จะ Copy ตัว Animation นะคะมาจากสไลด์ก่อนหน้านะคะในตรงโปรแกรมที่เป็นตระกูล Adobe ใช่ไหมคะเราก็จะไปคลิกเลือกแล้วก็คลิกตรง Animation Painter นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาคลิกที่โลโก้ที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะคะก็จะทำให้เป็นการ Copy ตัว Animation มานะคะโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าทั้งหมดค่ะเราก็ใส่เสียงต่างๆนะคะเพื่อให้สัมพันธ์กับภาพนะคะในส่วนสไลด์สุดท้ายนะคะเราก็ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยค่ะก็ใช้ตัวแอนิเมชันต่างๆนะคะส่วนมากเนี่ยเราก็จะตั้งค่าในส่วนของแอนิเมชันที่เราจะใช้เยอะหน่อยก็คือจะเป็นตัว entrance นะคะแอนิเมชันหรือว่าตัวสีเขียวนะคะที่เป็นดาวสีเขียวนะคะกับตัวที่เป็นดาวสีเหลืองนะคะนอกจากในบางสไลด์ที่เราจะใช้ตัวดาวสีแดงนะคะหรือว่าตัว exit animation นะคะก็เรียบร้อยค่ะเราก็ตั้งค่าตัวแอนิเมชันทั้งหมดนะคะในทุกๆหน้าค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสร้างตัวtransition นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นวงกลมที่เป็นวาบเข้ามานะคะเราก็จะเริ่มจากการสร้างวงกลมก่อนนะคะหลังจากที่เราได้สร้างวงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่แอนิเมชันค่ะซึ่งแอนิเมชันตัวแรกที่เราจะใส่นะคะก็คือจะเป็นตัวสีเขียวนะคะก็เป็น entrance animation นะคะที่ชื่อว่า basic zoom นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาใส่แอนิเมชันอีกตัวนึงค่ะที่เป็นตัวดาวสีเหลืองนะคะที่ชื่อว่า grow and shrink นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคลิกเลือกตรง effect option นะคะเพื่อตั้งค่าแอนิเมชันที่เป็นตัว grow นะคะเพื่อให้มันสามารถขยายได้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเราก็สร้างที่ตัวอันนี้ก็คือจะเป็น transition ที่เราสร้างขึ้นมานะคะหรือเราอาจจะไปคลิกเลือกตรง transition ที่เป็นฟังก์ชันที่ตัวโปรแกรม PowerPoint ให้มานะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกtransition นะคะให้เข้ากับตัวหน้าสไลด์ต่างๆของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีก1สไลด์นะคะอาจจะเป็นสไลด์ปิดท้ายนะคะก็ขอบคุณนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอนิเมชันนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ export ไฟล์นะคะออกมาเป็นตัว Full HD นะคะเราก็เลือกที่ไฟล์ค่ะแล้วก็เลือก export ไฟล์นะคะแล้วก็เลือก create a video ค่ะแล้วก็มาตั้งค่าเป็น Full HD นะคะแล้วก็เลือกตัวด้านล่างค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้ตัวโปรแกรมนะคะมันเรนเดอร์นะคะสักพักนึงค่ะเราก็จะได้เป็นวิดีโอ motion graphic นะคะที่เป็นตัว portfolio นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัว motion graphic เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการนำเสนอเรื่องอะไรนะคะอาจจะเป็นผลงานที่เราต้องการนำเสนอก็ได้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถ create เป็นชิ้นงานต่างๆได้อีกมากมายนะคะถือได้ว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะให้ผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไฟล์ไว้ในส่วนของเอกสารเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดตัวไฟล์ PowerPoint นะคะเพื่อนำไปศึกษาต่อได้ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆสไลด์จะมีประโยชน์กับทุกคนค่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถสนุกกับการออกแบบแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในทุกๆชิ้นงานค่ะหรือว่าสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานที่เราสามารถนำไปใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันหรือว่าในการเรียนหรือว่าในการทำงานต่างๆได้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะก็สวัสดีค่ะ